อีกหนึ่งแคคตัสสุดสวยนะคะสวยทั้งดอกแล้วก็สวยทั้งต้นมีอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่นกอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักก็นี่เลยค่ะเรนโบว์แคคตัสค่ะสิ่งที่น่าสนใจอย่างแรกของสายพันธุ์นี้นะคะก็คือเขาจะมีหนามสีชมพูเข้มไปจนเกือบแดงค่ะเรนโบว์มีหลากหลายสายพันธุ์ย่อยนะคะบางสายพันธุ์เนี่ยให้หนามสีม่วงหรือว่าสีชมพูเข้มทั้งตัวเลยทั้งต้นเลยนะคะสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือเขาจะให้ดอกที่ใหญ่นะคะแล้วก็ให้ดอกสีชมพูเข้มค่ะดอกที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็บานได้เนี่ยนะคะเกือบ10 เซนเลยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะก็เป็นแคคตัสที่ค่อนข้างที่จะเลี้ยงยากแล้วก็เซนซิทีฟสักหน่อยค่ะแต่ด้วยลำต้นที่สวยนะคะแล้วก็ให้ดอกสวยด้วยเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากมีไว้สะสมนะคะหนึ่งในนั้นก็รวมทั้งนกด้วยค่ะการเลี้ยงดูสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งที่จะเริ่มเลี้ยงนะคะวันนี้นกก็จะขอพูดเป็นคอนเซปต์เอาไว้ก่อนค่ะเรื่องที่สำคัญอันดับหนึ่งก็คือเรื่องของแสงแดดนะคะพยายามให้เรนโบว์เนี่ยได้รับแดดยาวๆอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงต่อวันค่ะเมื่อได้รับแดดดีๆนะคะสีหนามของเขาเนี่ยก็จะสวยแล้วก็แข็งแรงไม่มีโรคนะคะไม่เจ็บป่วยง่ายค่ะสำหรับดินปลูกนะคะส่วนตัวนกนะคะคิดว่าควรจะใช้ดินที่โปร่งมากกว่าดินปลูกแคคตัสปกติค่ะเท่าที่นกเลี้ยงมานะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปเลยสายพันธุ์นี้เซนซิทีฟแล้วก็ไม่ชอบความชื้นแฉะนะคะเราก็ควรที่จะผสมให้โปร่งขึ้นก็คือใส่ดินภูเขาไฟเพิ่มจากปกติไปนะคะปุ๋ยที่ใช้ก็ง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆสามารถใช้ปุ๋ยออสโมโคหรือเราเรียกกันว่าปุ๋ยละลายช้าได้เลยค่ะปริมาณที่ใส่ก็ประมาณ 5-10 เม็ดนะคะใส่ทุก 4-6 เดือนนะคะปีหนึ่งใส่ 2-3 ครั้งค่ะอย่าลืมนะคะนกแนะนำให้ใส่สตาร์เกิลจีไปด้วยนะคะกันเพลี้ยกันแมลงนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยหอยแบบนี้หรือจะเป็นเพลี้ยแป้งแบบนี้นะคะก็ควรที่จะใส่กันไว้ค่ะทุกๆ 3-4 เดือนนะคะยิ่งเรนโบว์เป็นไม้ที่ราคาแพงนะคะถ้าโดนแมลงหรือว่าโดนเพลี้ยโจมตีเนี่ยเราก็จะเสียดายมากๆนะคะปริมาณที่ใส่ก็แบบเมื่อกี้เลยค่ะการรดน้ำนะคะก็ควรที่จะรดเมื่อดินแห้งสนิทเท่านั้นนะคะไม่ควรที่จะรดน้ำบ่อยๆหรือรดให้ชุ่มแฉะตลอดเวลาค่ะถ้าเราอยากให้เขาเติบโตนะคะแล้วก็มีลำต้นที่สวยงามนะคะอย่าลืมนะคะนอกจากแดดดีๆแล้วนะคะเราควรที่จะมันเปลี่ยนดินนะคะทุกๆ 1-2 ปีนะคะถ้าใครขยันก็1 ปี 1 ครั้งนะคะถ้าใครไม่มีเวลาก็2 ปีครั้งหนึ่งก็ได้นะคะแต่ระหว่างนั้นก็ควรที่จะใส่ปุ๋ยใส่สตาร์เกิลจีก่อนนะคะทุกๆ 3-4 เดือนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะเป็นแคคตัสที่ไม่ค่อยแตกกอนะคะจึงนิยมขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดแต่อีกวิธีหนึ่งก็อาจจะตัดส่วนบนนะคะไปเขาเรียกว่าไปชำนะคะท่อนล่างเขาก็จะแตกเป็นกอออกมาได้ค่ะเป็นแคคตัสที่เติบโตขึ้นเป็นทรงแบบนี้นะคะอันนี้ไม่ใช่ทรงที่ยืดนะคะเป็นปกติของแคคตัสสายพันธุ์นี้ค่ะเรนโบว์ก็เป็นอีกหนึ่งแคคตัสที่สวยแล้วก็น่าสะสมที่นกอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ปลูกได้รู้จักกันค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะหรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะฝากให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะพบกับนกและวิชุรดาการ์เด้นได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ